เกาหลีกันเกาหลีเนี่ยก็จะมีแบบหลายไฟล์มากก็มีตั้งแต่ไฟล์ที่ออกกลางคืนและไฟล์ที่ออกกลางวันด้วยไปเช็คอินกันที่ตัวเจเช็คอินเตรียมตัวให้เรียบร้อยได้ตั๋วแล้วนะคะเรานั่งที่ 44K นะคะวันนี้เราจะนั่งริมหน้าต่างเป็นเครื่องแบบ Airbus A350 นะคะเป็นเครื่องบินใหม่ล่าสุดเลยก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงเนาะเข้ามาข้างในแล้ว C1A นะคะเรากำลังไปที่เกตกันนะคะอยู่บนเครื่องแล้วนะคะวันนี้เรานั่ง 44JK จะเห็นเข้าปีเต็มอันนะคะเตรียมของกินก่อนอย่างแรกเวลาเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Entertainment System นะคะของเครื่อง 350 นะห้ามวางบนตักห้ามวางทิ้งไว้ทางเดินและทางออกเฉยๆตัวหนังดีกว่านะคะเรื่องภาษาอังกฤษนะคะมันเข้าไปที่มีเสียงมีเสียงว่าสปอร์ตแซนด์วิชเป็นอะไรแซนด์วิชเป็นแฮมชีสนะคะพร้อมเสิร์ฟนี่คือแซนด์วิชแฮมชีส